สวัสดีค่ะทุกคนครูโบค่ะตอนเด็กๆแม่ชอบใช้ให้ไปซื้อของโบน้ำปลาหมดออกไปซื้อน้ำปลาให้แม่หน่อยโบน้ำตาลหมดออกไปซื้อน้ำตาลให้แม่หน่อยครูโบไม่ได้ขี้เกียจออกไปซื้อนะครูโบไม่ใช่เด็กขี้เกียจแต่ไม่ชอบไปซื้อของเพราะว่าคนขายคนขายของที่ร้านที่ไปซื้อน่ากลัวดุพูดจาไม่ค่อยดีเหมือนเขาโมโหที่เราไปซื้อของเขาครูโบก็ไม่เข้าใจว่าโมโหทำไมเมื่อก่อนส่วนมากร้านขายของตามหมู่บ้านคนขายจะเป็นคนไทยจีนแก่ๆชอบดุหงุดหงิดโมโหตลอดเวลาพูดจาห้วนๆทำคิ้วขมวดเอาอะไรเอาน้ำปลา1 ขวดอย่างเดียวเหรอค่ะแล้วเขาก็ไปหยิบน้ำปลามาให้ร้านค้าสมัยก่อนเวลาจะซื้ออะไรต้องคิดไปเลยนะว่าจะซื้ออะไรจะไปคิดที่ร้านไม่ได้จะไปยืนแบบอ้ำอึ้งไม่ได้เอาอะไรอ๋อไม่ได้นะอาซิมด่านะต้องคิดไปก่อนว่าจะเอาอะไรเราก็ต้องตอบแบบทันทีที่อาซิมถามเอาอะไรเอาน้ำปลาค่ะแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินเข้าไปดูในร้านแล้วก็เลือกหยิบน้ำปลาเองด้วยอาซิมเขาก็จะหยิบมาให้เราในร้านเขาจะไม่ได้จัดของใส่ชั้นแล้วก็มีทางเดินให้ลูกค้าเดินเลือกซื้อเหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านสะดวกซื้อสมัยนี้จะเอาอะไรก็บอกแล้วเขาก็จะไปหยิบมาให้คนขายของเมื่อก่อนพูดจาไม่ค่อยดีเมื่อก่อนครูโบเก็บเงินตั้งนานกว่าจะได้ 2,000 บาทครูโบอยากได้ซาวเบาซาวอะเบาวอล์กแมนไปที่มาบุญครองชั้นบนแล้วก็ไปเลือกซื้อที่นั่นทำไมต้องไปเดินดูตามร้านเมื่อก่อนมันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตนะเราไม่มีข้อมูลของที่เราจะซื้อเราไม่มีรีวิวให้อ่านถ้าอยากดูของก็ต้องไปที่ร้านเลยถ้าอยากรู้รายละเอียดสินค้าก็ต้องไปถามคนขายซึ่งบางคนเขาก็ยินดีที่จะตอบแต่ส่วนมากเมื่อก่อนหงุดหงิดไม่อยากตอบถ้าถามแล้วก็ต้องซื้อนะถ้าถามแล้วไม่ซื้อโดนด่านะมีร้านหนึ่งครูโบไปลองฟังซาวเบาของเขาให้ลองฟังเขาก็ไม่เต็มใจหรอกเขาไม่ได้เต็มใจให้เราลองไปฟังของเขาหรอกพอลองฟังแล้วครูโบก็ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อเพราะว่าอยากจะเดินดูก่อนดูหลายๆร้านก่อนตอนครูโบเดินออกมาเขาก็ด่าเสียงดังไอ้ควายมันแรงมากทุกคนคำนี้ควายมันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหมสำหรับคนไทยคำนี้คือคำด่าที่แรงเจ็บมากมันทำให้คนต่อยกันคนยิงกันตายได้เลยนะคำนี้สำหรับครูโบคำนี้มันเป็นคำด่าที่รุนแรงระดับ10สมมุติว่ามี1 ถึง 10คำด่าคำนี้เป็นคำด่าที่รุนแรงระดับ10ไอ้ควายเนี่ยคนขายจิตใจทำด้วยอะไรเอาคำด่าที่รุนแรงระดับ10แบบนี้มาด่าลูกค้าจนถึงทุกวันนี้นะครูโบก็ไม่ค่อยกล้าถามพนักงานที่ร้านนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆอยากรู้อะไรก็เข้าอินเทอร์เน็ตดีกว่าง่ายดีเราจะได้ยินพนักงานพูดกับลูกค้าบ่อยๆนะเชิญสอบถามได้เลยค่ะเชิญสอบถามได้เลยสนใจสินค้าตัวไหนเชิญสอบถามได้เลยครูโบถ้าไม่จำเป็นจริงๆครูโบไม่ถามนะครูโบจะเงียบ
ครูโบไม่รู้อะว่าเมื่อไหร่เขาจะด่าเราว่าไอ้ควายเขาอาจจะไม่ได้พูดมันออกมาดังๆก็ได้แต่เขาอาจจะด่าในใจก็ได้ครูโบอะเป็นควายครั้งเดียวก็มากเกินพอละไม่ได้อยากเป็นอีกนะอยากเป็นคนมากกว่าวันนี้บ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ